วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรแกลลอนบรรจุน้ำดื่มครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่ครับสภาพก็ยังใหม่อยู่นะครับใช้ได้อีกนานนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6ลิตรครับผม